วันนี้จะมารีวิวเอฟเฟกต์ก้อนเสียงแตก Distortion แบบไฮเกนโคตรเมทัลขอบอกเลยราคาโคตรถูกกับโก KH8 โอ้โห น้องกับระเบิดไปฟังเสียงเลยดีกว่าครับเต่าแดงสวัสดีครับผมช่วงเต่าแดงแสดงของพี่จอเต่าแดงมาครับใครที่กำลังมองหาเอฟเฟกต์ก้อนเสียงแตก Distortion แบบไฮเกนฮะเล่นล็อกแบบสัสๆยันเมทัลเลยนะฮะถ้าตั้งงบประมาณพันนิดๆนะโอ้หาถูกๆเลยนะแบบทงถึกๆนะต้องดูเลยฮะคนนี้เราอยู่กับโก KH8 นะฮะน้องกับระเบิดแดงมากเลยนะฮะเหมือนเหยียบกันระเบิดเลยนะฮะเหยียบแล้วตู้มระเบิดอีกแล้วนะฮะไปอีกแล้วมาเลยก่อนที่เราไปฟังเสียงนะฮะว่าจะเป็นยังไงและสรุปว่าจะเป็นไงนะเราดูฟีเจอร์เด็ดกันก่อนเลยดีกว่านะฮะข้อแรกเลยนะฮะตัวนี้นะฮะเป็นระบบ True Bypass นะฮะไม่ต้องกลัวดรอปนะฮะข้อที่2ครับทนถึกการใช้งานนี่อึดมากๆเลยนะฮะถูกด้วยนะฮะข้อต่อไปครับตัวนี้สามารถใส่ถ่านได้นี่ด้านหลังแถมถ่านมาให้ด้วยนะฮะก็คือไม่ต้องใช้หม้อแปลงแล้วนะฮะใส่ถ่านมาเสียบกีตาร์เล่นได้เลยนะฮะข้อต่อไปครับมีปุ่มสกู๊ปดันเสียงกลางให้อีกนะฮะเพราะว่าเราเล่นเสียงแตกหนักๆเนี่ยเสียงจะถูกบีบอัดมากนะฮะมันจะจมเลยเสียงจะถ้าเราเล่นกับวงนะมันจะเล่นกับเหมือนแบบเรามีเบสเนี่ยเบสมันจะกบหมดเลยนะฮะตรงนี้สกู๊ปดันเสียงโซโล่ได้อีกต่างหากดันเสียงกลางนะฮะเสียงแตกก็จะพุ่งเลยนั่นเองนะฮะโอ้โหไม่ธรรมดานะมีอะไรอีกน้ำหนักเบา2 ขีดกว่าๆเท่านั้นโอ้โหไม่ธรรมดาอีกแล้วนะฮะประมาณนี้นะนี่คือฟีเจอร์เด็ดของตัวนี้เลยมาทำความรู้จักสักนิดนึงฮะโกเนี่ยบางคนไม่รู้จักว่ายังไงโกนี่เขาเรียกว่าเซียนเลยเขาทำเอฟเฟกต์นี่ทุกเสียงเลยเยอะมากๆแล้วที่ร้านก็มีครบเลย Distortion Overdrive Tuner Booster Looper Fanger Phaser Tremolo เยอะนะเยอะมากๆเขาทำเกี่ยวกับอุปกรณ์ดนตรีเยอะแน่นอนเชี่ยวชาญไม่ต้องห่วงเลยนะฮะประมาณนี้ดีกว่านะมาดูสเปคเลยดีกว่าครับตัวนี้นะฮะมีหมด4ปุ่ม Level Gain Scoop Tone นี่เดี๋ยวไปไวเดี๋ยวจะไปสอนตอนหน้านะฮะนี่ปุ่มการใช้งานคือตรงนี้ครับเราก็เหยียบมันไปปุ๊บไฟแดงก็จะขึ้นปุ๊บพอเราจะเลิกใช้ก็เหยียบมันก็แค่นี้เองนะฮะอินนะครับก็คือ Input นั่นเองก็คือเราจะรับสัญญาณจากกีตาร์คือเรามีกีตาร์เสียบแจ็คที่กีตาร์นะฮะแล้วมาเสียบเข้ารูตรงนี้เลยเอาคือ Output ไม่ใช่ทางออก ก็คือ Output ก็เหมือนทางออกของเสียงนั่นแหละนะแต่ไม่ใช่ทางออกแบบว่าหาทางออกอะไรเข้าทางนี้เหรอไปไกลละ ก็คือเราเสียบแจ็คตรงนี้แหละแล้วก็ไปต่อกับแอมป์แค่นั้นเองนะฮะด้านบนตรงนี้ครับนี่ถ้าเราใช้หม้อแปลงนะต้องเป็นสเปคนี้ละ9 โวลต์ DC ขั้วบวกนอกลบในเท่านั้นที่ร้านมีขายยี่ห้อฟูจิลนะฮะเนาะห้ามใช้โวลต์อื่นเด็ดขาดก็จะมีเพื่อนบางคนใช้ได้เหม็นพังเลยนั่นแหละสักพักนึงก็จะพังนะฮะเน้นย้ำเลยฮะใช้สเปคนี้เท่านั้นนะฮะแต่ตัวนี้ฮะที่บอกไปอาจจะไม่ใช้หม้อแปลงได้นี่เราใช้ถ่านอย่างนี้ครับด้านหลังนี้เลยเป็นฝานะครับนี่จิ้มลงไปนี่เองนะฮะมันจะเป็นสลักตรงนี้นะมีถ่านให้พร้อมเลยแต่ยังไม่ใส่นะเป็นถ่านใหม่เลยนะฮะแล้วด้านหลังตัวนี้นะฮะก็มีเรียกว่าตะปุ่มผมเรียกตะปุ่มนะฮะนี่เป็นออกเป็นยางๆนะ4 จุดนะกันลื่นนะฮะบอดี้นี้ทำจากโลหะเลยนะฮะแข็งแรงทนทานอย่างแน่นอนไม่ต้องห่วงทนไม้ทนตีนแน่นอนนะฮะข้างหน้าเขียนอะไร Distortion High Gain ก็โก KH8 ประมาณนี้นะฮะ
แล้วก็จะมีนี่น็อตก็จะมีขีดบอกว่าเราหมุนไปถึงไหนละประมาณนี้เรียกว่าใช้งานง่ายมากเสียงแตกนี้พี่ตัวว่าคุ้นเคยหลายคนไปฟังเสียงน้องกับระเบิดกันเลยดีกว่าว่ามันปรับแล้วจะอะไรขนาดไหนไปกันเลยครับมาลองเสียงเลยดีกว่าครับก่อนที่จะไปลองเดี๋ยวบอกอุปกรณ์นิดนึงฮะกีตาร์ไฟฟ้าที่ใช้นะยี่ห้อ AP4 รุ่น Les Paul Special VE 5,000 กว่าบาทเท่านั้นนะฮะและแอม Fender Blues Junior นะฮะไมค์จ่อชัว SM57 นะสายแจ็คก็ Planet Wave นั่นเองนะฮะมาฟังเสียงคลีนนิดนึงนะจะได้แบบว่ารู้ว่าพอใช้เสียงแตกแล้วมันจะประมาณไหนนะประมาณนี้มาเสียงคลีนก็ประมาณนี้นะบูได้มาเหยียบกับระเบิดตบไปเปียบหลังโอ้โหสมจะเป็นกับระเบิดจริงนะเสียงแตกนี่โอ้โหแรงชิบหายเลยนะฮะสัตว์เทนี้ยาวมากนะโอ้โหสุดตีเลยนะฮะมาดูปุ่มแรกคือเกณฑ์นะฮะลองปรับสัก9 โมงดิมันจะแตกขนาดไหนโอ้โห9 โมงนี้ก็แตกแบบแผดๆนะเล่นล็อกแบบเจล็อกได้นะมือกระตุกมาสักเที่ยงมาเป็นไงหยุดนี่กำลังดีเล่นล็อกโอเคโหนี่ก็แรงมากๆแล้วสำหรับเที่ยงนะมาบ่าย 3จะเป็นไงโหล้นเหลือดีกว่ากดสุดเลยอะสุดๆนะฮะมาผมชอบประมาณสักบ่ายก็พอแล้วฮะมาครับดูปุ่มโทนกันดีกว่าปุ่มโทนนี่คือทุ้มแหลมนั่นเองนะฮะถ้าเราอยากให้เสียงเราแบบทุ้มๆเลยนี่มาที่9 นาฬิกามาย่าแหลมมันจะหายเลยอะนะเหมือนคัดออกไปเลยอะโน้ตนี้อ้วนเลยนะฮะมาครับเที่ยงดูสิเป็นไงย่าแหลมมาเลยนะฮะคือมันปรับนิดหน่อยมันก็คือเห็นผลเลยซึ่งมันดีมากๆเถื่อนมากมาบ่าย 3โอ้โหนี่ก็ย่านไฮนี้มาแบบเยอะมากเลยนะฮะเอาเป็นว่าปรับแบบพอดีดีกว่านะฮะแต่ว่าปรับนิดหน่อยนี่คือเห็นผลนี่คือพี่โจชอบมากๆเลยนะฮะก็ไม่ทุ้มไปไม่แสบหูไปถ้ามันแหลมมากมันก็แสบหูเกินเองประมาณนี้มาปุ่มที่เด็ดสกู๊ปสกู๊ปอะไรนะฮะมันเป็นการบูสต์ย่านกลางซึ่งมันดีมากๆนะฮะสำหรับเสียงแตกแต่ขอย้ำนะต้องปรับดีๆไม่งั้นเละแน่นอนนะฮะก็คือเวลาเราใช้เสียงแตกเนี่ยเสียงมันจะถูกคอมเพรสมันจะแบบว่ามันจะไม่พุ่งมันจะจมนะฮะยิ่งเราเล่นกับวงนี้ปัญหาเลยนะฮะคือเสียงเบสกับเสียงไอกระเดื่องกลอนเนี่ยมันกบเราแน่นอนนะถ้าเราเล่นกับเพื่อนเนี่ยแต่ถ้าเล่นคนเดียวเนี่ยมันจะไม่เห็นผลเท่าไหร่นะ
แต่จะมีปุ่มนี้สกู๊ปเพื่อดันเสียงเรามันพุ่งขึ้นมาครับเคยได้ยินไหมครับเฮ้ยโซโล่พุ่งโหทำไมซาวมันโซโล่พุ่งจังเลยนี่เพราะมันใช้ปุ่มนี้มาพูดซะหยิบยาวเลยนะมาลองดีดก่อนเอาคุกสัก9นาฬิกาเฮ้ยหนามาเลยอะโอ้โหเป็นไงเอาเที่ยงดูดิแม่งโคตรหนาปรับนิดเดียวแม่งขึ้นโอ้โหสุดๆนะฮะเนาะถ้าใครแบบอยากหาเสียงแตกเวโซโล่เนี่ยได้เหมือนกันนะฮะนี่โอ้โหเสียงหนาดีเลยโอ้เนี่ยหนามากๆหนาตักเลยโอ้หนาเกินพอเนี่ยก็คือเราต้องปรับให้พอดีไม่งั้นเสียงก็โอ้โหหนาตายห่าเลยนะฮะนะรำคาญหูน่าดูนะส่วนเลเวลนี้คือดังเบานั่นเองนะฮะก็ปรับตามความเหมาะสมนะฮะจริงๆต้องปรับสัมพันธ์กับเสียงคลีนนะเสียงคลีนเนี่ยเราปรับประมาณนี้เสียงแตกก็พยายามพิสูจน์พี่โจนะก็จะปรับให้มันดังกว่านิดนึงนั่นเองนะฮะประมาณนี้ง่ายๆเลยนะฮะโอ้น้องกับระเบิดนี้สุดยอดจริงๆนะฮะแล้วเขาบอกนิดนึงฮะตัวเนี้ยมันมีน้องชายมันคือตัวนี้มันถูกกว่า200 บาทนี่คือราคาณวันนี้นะเห็นไหมความต่างก็คือตัวเนี้ยมันถูกกว่าแต่ว่ามันไม่มีสกู๊ปบางคนลังเลว่าจะซื้อก็โกะตัวไหนดีกว่านะตัวเล็กหรือตัวใหญ่นั่นเองนะประมาณนี้ส่วนเสียงเนี่ยไล่ๆกันคาแรคเตอร์คล้ายๆกันแต่มีความต่างนิดนึงนะฮะตัวนี้มันจะออกแน่นกว่านะฮะประมาณนี้น้องชายมาเจอพี่ชายนะวันนี้น้องเสียงก็สะใจมากๆพี่โจน่าเล่นเละเทะใช้ได้แต่ว่าเอาเพื่อความมันอย่างเดียวเลย นะฮะไปดูสรุปเลยดีกว่าว่าตัวนี้มันจะเป็นยังไงได้คะแนนพี่โจไปเท่าไหร่นะฮะไปดูเลยครับมาสรุปเลยดีกว่าครับมาหัวข้อแรกเรื่องของเสียงนะฮะเสียงตัวเนี้ยให้ความแสบดากหยาบกร้านสุดๆเลยนะฮะล็อกดิบเถื่อนนี้โดนใจแน่นอนนะฮะแถมโซโล่ได้อีกต่างหากเพราะมีสกู๊ปนะฮะดันเสียงกลางไม่มีวันจบแน่นอนเล่นกับเพื่อนเล่นกับวงนี้โอ้โหเนี่ยโซโล่เด่นเลยนะฮะไม่ธรรมดานะฮะถ้าว่าจะเอาตัวเนี้ยไปเล่นกับเพลงวงอะไรได้บ้างเขาบอกเลยวงล็อกๆในประเทศไทยเล่นได้หมดแหมเวอร์แรมบิ๊กแอดเนี่ยอย่างที่พูดไปได้อยู่แล้วนะฮะแล้วมันเล่นได้แตกหนักกว่าวงพวกนี้อีกต่างหากเพราะว่ามันไฮเกนนะฮะแตกเหลือยันเลทโทเผลอได้อีกนะฮะมันก็แล้วแต่เพลงนะพี่โจพูดมันแบบว่าเห็นภาพง่ายๆนี่เองนะฮะนะฮะเรื่องที่2งานประกอบเห็นราคาถูกแบบเนี้ยคิดว่างานไม่ดีเหรอนี่ยี่ห้อก็โกะนะฮะโอ้โหเขาบอกเลยโอเคมากๆนะฮะนอนแล้วตั้งแต่ขายมาปัญหาเรียกว่าน้อยจัดเลยดีกว่านะฮะเรื่องงานประกอบนี้คือให้ผ่านเลยนะฮะนะฮะมาจุดด้อยของมันเลยนี่ไปที่จุดด้อยเลยนะพี่โจพยายามหานะแต่ด้วยราคาเนี่ยก็ไม่รู้จะติอะไรผมก็เลยติหน้าตาของมันซึ่งมันเป็นรสนิยมด้วยซ้ำนะฮะเอาเป็นว่านี่เป็นมุมมองพี่โจนะเผื่อบางคนตรงใจหน้าตามันดูเฉิมหน่อยนะฮะแต่ว่าความสามารถของมันนี้เรียกว่าไม่ธรรมดานะถ้าเปรียบเป็นการ์ตูนนะมันคือไซตามะนั่นเองมาลุกขึ้นมาเลย ติดการ์ตูนอย่างนี้นะฮะหน้าตามันก็ดูแบบเรียบง่ายไม่มีอะไรนะฮะดูแบบประมาณนี้ดีกว่านะแต่ความพิเศษมันสุดยอดจริงประมาณนี้นะถ้าในอย่างของตัวนี้นะเสียงแตกแสบดักโซโล่พุ่งกระจายราคาสบายกระเป๋าโอ้โหงงเลยสินี่ตัวอย่างตัวนี้เลยอะนะมีอะไรอีกถ้าคะแนนเต่านี้ให้กี่เต่าถ้าเทียบจากราคานะพันนิดเอาไป 4.7 เต่าไปเลย4.7 เต่าโอ้โหดูท่าด้วยปัญญาอ่อนแล้วนะฮะถ้าถามเจ้าว่าตัวนี้เหมาะสำหรับใครนะครับ1เลยมือกีตาร์หน้าใหม่หาเสียงแตกราคาสบายกระเป๋านะฮะเพราะมือใหม่เนี่ยเวลาเราซื้อกีตาร์อาจจะตั้งก็มา 3-4 พันนะฮะเอฟเฟกต์1,000 เดียวนิดโดนแน่นอนนะฮะมันไม่ต้องไปซื้อเอฟเฟกต์บูทแล้วเพราะมันมีแบบบูทกลางให้อีกต่างหากแต่ต้องปรับดีๆนะ2อะไรอะหาเอฟเฟกต์แบบถูกห้องซ้อมนี่ไม่อยากได้ของแบบว่าแพงมากอะไรอย่างงี้นะฮะโทนถึกถูกนี่เป็นอีกทางเลือกนะฮะก็โกะ KH8 น้องกับระเบิดนั่นเองประมาณนี้นะถ้าถูกใจนะสามารถมาลองที่ร้านต่อแดงอยู่นครปฐมนะแต่ถ้าหากไม่สะดวกเราเองทางเรายินดีจะส่งถึงหน้าบ้านขอบอกเลยตัวนี้จะส่งฟรีไปเลยนะฮะนี่คือโปรโมชั่นณวันนี้นะแต่ก็มีการเปลี่ยนแปลงได้นะฮะราคาลดพิเศษเราจะเหลือเพียง 1,190 บาทเท่านั้นโอ้โหและเท่านั้นไม่พอนะฮะมีวอยประกันติดอีก
ประกัน1 ปีให้อีกจากเต่าแดงไปเลยโอ้คุ้มตายแล้ว1,100เองนะฮะเขาบอกเลยมันนี่เป็นราคานะวันนี้ผมย้ำอีกทีนะก็ถ้ามีคำถามหรืออะไรนะอยากสอบถามว่าราคาโปรโมชั่นเป็นยังไงสามารถทักนี่เลยตามด้านล่างนี้เลยครับถ้าใช้ไลน์นะพิมพ์เต่าแดงทำตามด้านนี้เลยนี่ใครทำไม่เป็นนะใช้ไลน์ส่วนใครใช้ Facebook นะพิมพ์เหมือนกันเต่าแดงนี่ทำตามด้านข้างนี้เลยนะฮะจะมีแอดมินพี่เต่าคอยช่วยเหลือช่วยตอบอยู่ละไม่ต้องห่วงมีคำถามซัดเข้ามาเลยฮะนี่แอดมินพี่เต่าเราใจดีอยู่แล้วนะฮะอยากดูรูปภาพไหมไปที่เว็บไซต์ต่อแดง.com ได้เลยนะฮะอยากดูรีวิวแบบบล็อกไหมเป็นแบบข้อความบ้างนะไปนี่blog.todam.com เดี๋ยวจะแปะลิงก์เนี้ยทั้งหมดใต้คลิปนี้แน่นอนดูกันง่ายๆเลยนะฮะจบลงไปแล้วกับน้องกับระเบิดนะหวังว่าจะเป็นทางเลือกสำหรับที่น้องหาเสียงแตกราคาถูกประมาณนี้นะฮะก็ย้ำกันที่ครับการซ้อมเป็นหน้าที่ของคุณแต่เครื่องดนตรีครับเป็นหน้าที่ของเต่าแดงนะถ้าไม่อยากพลาดคลิปเรื่องเกมดนตรีแล้วกดปุ่ม Subscribe ด้วยและกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะฮะไปแล้วกับน้องกับระเบิดโอ้